หนังสือแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับข้อกับการถ่ายภาพอะไรอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข้อนะคะก็คือว่ารักในการถ่ายภาพนะคะก็เลยสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้ก็เลยลองส่งภาพดูและอย่างที่ฟรีดิจิทัลโฟโต้เนี่ยจากที่มี100 กว่าภาพเนี่ยคือคุณนุชคิดว่ามันมีผลดีผลเสียยังไงรายได้ที่เข้ามาอะไรก็ทั้งผลดีผลเสียที่สุราบอกก็ที่บอกนะคะว่าก็มีคนโหลดแล้วก็แต่บางทีถึงมีคนโหลดเราตามเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะคะที่เราเห็นภาพของเราได้เอาไปใช้งานเนี่ยค่ะก็มันก็มีคนซื้อก็ดีอะค่ะคือแบบรายได้ก็ใช้ได้ถือเป็นอันดับ2ต่อจากชัตเตอร์สต็อกเลยอะค่ะงั้นเดี๋ยวผ่านไปที่คุณสาวิตนะครับเพราะว่าคุณนุ่นออกตัวไว้ตั้งแต่เราแรกแล้วว่าคุณนุ่นพูดไม่เก่งก็คือถามคุณนุ่นน้อยๆหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยครับก็คือว่าแต่ผมอยากให้มีผู้หญิงสักคนหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวแทนตรงนี้นะครับทีแรกผมเข้าใจว่าจะเชิญคุณโอแต่ว่าพอดีมาดูอายุแล้วคุณนุ่นอายุมากกว่าคุณโอก็เลยตัดสินใจเชิญคนที่อายุมากกว่าขึ้นมาก่อนนะครับผมถามคุณสาวิตอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาพอาหารต่อนะครับเพราะว่านี่คือจุดเด่นจริงๆระหว่างภาพอาหารที่เป็นภาพอาหารไทยกับอาหารสากลนะครับเราเทียบกันเนี่ยคือยอดดาวน์โหลดของอันไหนจะเป็นไงบ้างก็ถ้าจริงๆแล้วผมว่าวัตถุดิบมันจะขายดีกว่าด้วยซ้ำคือไม่ได้ตัวอาหารครับแต่ตัวที่จะทำเป็นอาหารแต่พวกหมูก็จะมีหอมจะมีรูปแบบคนงานกำลังสับหมูแล้วใช่ไหมคือวัตถุดิบจะขายดีกว่าตัวอาหารแต่ถ้าเทียบอาหารเนี่ยคือมันแน่นอนครับแฮมเบอร์เกอร์กับข้าวผัดกะเพราแฮมเบอร์เกอร์ก็ขายดีกว่าอยู่แล้วแต่คือด้วยความอาหารไทยมันมีเอกลักษณ์มันมีความเฉพาะการที่จะได้ OD หรือเอ็นทาเนี่ยมันดูจะได้ง่ายกว่าคือมันที่แบบมันก็ว่าคือลูกผมเนี่ยโซนยุโรปซื้อเยอะมันก็ว่าร้านอาหารไทยมันเยอะคนต้องการทำเมนูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมก็อาจจะได้ตรงนั้นผมขอเรื่องฟิล์มดิจิตอลนิดนึงได้ครับเลยนี่เป็นเรื่องที่ผมแบบประหลาดใจมากคือผมสอบก็ผมต้องเข้าไปตามอ่านตอนแรกช่วงนั้นว่างๆเลยถ้าคุณนักกิจไปเนี่ยไม่ดีชัวร์ผมก็ไปผมก็สอบผ่านผมก็ลองส่งไปเรื่อยๆตอนเนี้ยผมไปอยู่10 รูปเท่านั้นเองในฟิล์มดิจิตอลเลยผมก็ไม่ได้สนใจมันเลยเพราะยุ่งเหมือนกันพอเช็คดูแบบผมตกใจกับยอดนะ70 เหรียญโอ้โหมันมาได้ยังไงผมตอนนี้ยังไม่รู้เลยเปิดยังไงแต่งงรูปเรามีน้อยผม10 รูปแค่10 รูปผมก็งงมากเลยผมทิ้งไว้3 เดือนแล้วผมไม่ได้สนใจนะผมจะต้องลุยแล้วโอ้โหไปได้แน่ๆเลยอันนี้ผมก็คือนี่ผมต้องกลับไปทำนี่เลยขายยากคือฟรีดิจิตอลที่บอกมาเป็นประเด็นนี้คือน่าสนใจมันน่าสนใจจริงๆใช่น่าสนใจมากผมก็ประหลาดใจผมก็บอกเลยว่าเลยต้องลุยเนี่ยผมต้องแบบเอาอาหารดูอะไรที่นี้แน่นอนเลยยังไงเพราะตอนนี้ผมว่าสอบผ่านทุกที่นะแต่ผมไม่ได้ส่งแค่ชัตเตอร์สต็อกเนื่องจากเวลาพิเศษเราก็ต้องพุ่งไปที่ชัตเตอร์สต็อกเดียวเนี่ยอย่างอื่นก็ตัดทิ้งเลยทุกๆที่ไม่สนใจเลยแต่ว่าตั้งใจเนี่ยคือแบบจะลุยไอสต็อกกับดิจิตอลคือแค่3 อันงั้นเดี๋ยวผมกลับมาที่คุณเจนนี่ครับก็เดี๋ยวขอคำแนะนำว่าสำหรับมือใหม่นะครับที่เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์แบบธรรมดามากๆที่ขอคำแนะนำว่าควรจะทำไงบ้างอย่างที่อาจารย์เคยบอกนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือใช้ขาตั้งกล้องนะครับคือเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะถ่ายรูปหรือว่าจะทำอะไรถ้าไม่คือจะแบ่งเป็น2 อย่างว่าจะไม่ใช้งานหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปขายหรือเปล่าถ้าสมมติจะไม่ขายก็จะสวิตช์ไปใช้จัดไฟล์ JPG เลยแล้วก็ถ่ายก็ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องแต่ถ้าคิดว่าตรงนี้จะถ่ายไปใช้งานก็สวิตช์เป็นไฟล์รอแล้วก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องรูปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือผมก็จะใช้ ISO แค่100เท่านั้นนะครับก็ไปหลังจากได้งานมาแล้วก็จะเข้าที่ Lightroom ก่อนนะครับแล้วก็ไปจบที่ Photoshop ทุกรูปหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแนวไหนผมจะเข้าไปเช็คที่ซูมเข้าไปที่100แล้วผมจะลากดูทุกจุดของรูปเพราะว่าทุกรูปเนี่ยมันจะได้ฝุ่นมาด้วยมันจะมีแบบละอองอะไรต่างๆผมจะต้องลบพวกนั้นออกเพราะว่าเคยถ่ายครั้งหนึ่งเราถ่ายเป็นพวกแผงวงจรอะไรโดนเขาด่ารูปคุณมีฝุ่นอะไรแบบนั้นหลังจากนั้นมาก็ทุกรูปจะซูม100แล้วก็เกลี่ยดูทุกรูปตรงไหนมันมีจุดดำๆอะไรก็เกลี่ยรูปให้มันนั่ง
ก็พื้นฐานครับอย่างในช่วง 3-4 เดือนแรกเนี่ยผมแทบจะว่าใช้550D กับเลนส์1855 IS เกือบจะตลอดในแนวที่อย่างรูปย่าที่ติดมด50 อันดับของโลกแล้วตอนนี้ก็ใช้เลนส์คิดทุกรูปเลนส์คิดทั้ง3อันเลยนะครับก็เป็นข้อยืนยันว่าก็ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรมากครับก็คือขออย่างเดียวคือใช้ขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ชัตเตอร์คือสายแล้วชัตเตอร์ครับ ตั้งเวลาก็ได้ ใช่ครับทุกครั้งผมจะใช้แล้วถ้าไม่ใช้เนี่ยตั้งเวลาเพราะว่าทุกครั้งที่จิ้มนิ้วลงไปภาพมันสั่นคือยืนยันว่าคือสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือทำได้ดีด้วยอุปกรณ์แบบธรรมดาซึ่งตัวนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆก็ผมใช้กล้องธรรมดากับเลนส์ธรรมดาจนตอนนี้ได้เลนส์ตัวที่ผมอยากได้มานานก็คือรายได้ทั้งหมดก็มาจากที่เดียวผมไม่ได้เนื่องจากภาระงานเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งที่อื่นได้เยอะอะไรเงี้ยก็จะส่งที่เหมือนเป็นเอ็กซ์คลูซีฟที่ชัตเตอร์สต็อกติดโดยไม่ได้ระบุใช่ครับที่อื่นเนี่ยคือสอบผ่านไว้อย่างไอสต็อกเนี่ยคือสอบผ่านครั้งที่2สอบผ่านแล้วก็มีรูปอยู่เท่านั้นเข้าไปดูก็โอเคก็ได้ก็มียอดอยู่แต่ก็ไม่เยอะนะครับก็พอสมควรอยู่เพราะว่าเราทิ้งมันมาตั้งประมาณ 6-7 เดือนอะไรเงี้ยครับก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับดีมทางก็ไม่เคยได้ส่งเลยอย่างโฟโต้เดียเนี่ยไม่รู้อะไรครับทำไมเขาไม่ตรวจรูปผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรผิดตรงไหนก็ไม่ตรวจสรุปแล้วทุกวันนี้ก็คือเป็นเอ็กซ์คลูซีฟที่ชัตเตอร์สต็อกครับก็จะชัดเจนครับผมเดี๋ยวพอเขาไม่ให้ผมไปผมก็จะเป็นใช่ครับเดี๋ยวผมขอกลับไปที่คุณนักบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับคือผมก็จะกลับไปที่ภาพแนวเอดิทอเรียลอีกนะครับผมจะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์บ้างเมื่อกี้อุปกรณ์แบบพื้นๆง่ายๆแต่ว่าอุปกรณ์ผมคุณนักบิดมีคำแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์สำหรับคนที่จะเมื่อกี้ผมก็ถามไปครั้งแล้วแต่อยากขยายความขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่บางคนก็อยากจะถามว่าอุปกรณ์แบบไหนถึงจะเหมาะอะไรจริงๆแล้วถ่ายกีฬาหรืออะไรเงี้ยครับเลนส์ทุกช่วงใช้ได้หมดนะครับเลนส์คิดก็ใช้ได้ครับเพียงแต่เรายืนให้ถูกจุดแค่นั้นเองอย่างถ้าสมมติฟุตบอลอย่างเงี้ยผมใน300 2.8ใช่ไหมรูปคือเป็นเลนส์คิดเป็นเลนส์ฟิกเลนส์เดี่ยวสูงก็ถ่ายทางสนามได้อย่างเวลาไปถ่ายแบบนี้ก็คือหมายความว่าถือกล้องไปก็คือเขาให้เราถ่ายเลยใช่ไหมแบบเหมือนว่าหรือว่าต้องมีตอนนี้เขาต้องลงทะเบียนแล้วเพราะว่าไม่ให้เขาสื่อแล้วเพราะว่ามีเรื่องเขาถ่ายทอดแล้วตอนนี้แต่ก่อนจะให้ฟรีสามารถเข้าเลยคนดูน้อยแต่ที่คนดูเยอะแล้วเริ่มเก็บตังค์แล้วแต่ทีนี้ถ้าเป็นแนะนำแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะถ่ายเนี่ยทิศทางแล้วก็สามารถคิดถ่ายได้เลยอุปกรณ์ธรรมดาก็รุ่นใหม่เนี่ยไอโซมาที่แนะนำมี2 สนามนะครับก็คือที่เมืองทองแสงดีครับอันนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแล้วก็อยู่ใกล้ๆหมายถึงว่าไม่มีลู่วิ่งนั้นคือระยะนักบอลกับช่างภาพเนี่ยอยู่ใกล้กันเพราะอย่างเงี้ยไปถ่ายอยู่ตรงไหนเลยเอาในสนามลงไปใช่ไหมก็คือลงมันอยู่ใกล้มากก็คือเราจะอยู่จุดที่ดีด้วยที่เมืองทองเราเลือกที่อยู่กลางสนามถ้าสมมติว่ามันจะมีเทคนิคในการเลือกช่วงยืนนั่นเองนะครับว่าสมมติว่าเราใช้70-200ผมว่าทุกคนน่าจะมีนะเลนส์คิดก็น่าจะถึง200มันจะยืนอยู่คือเราวัดระยะครับว่าแนวนอนนะครับจากจุดที่เรายืนนะครับมาถึงตัวคนเนี่ยแนวนอนเนี่ยไม่เลยหัวครับใช้ได้นะครับมันก็เลือกอยู่ปกติเอาจุดแต่บอลไทยส่วนใหญ่อยู่กลางสนามเพราะงั้นยืนอยู่ข้างๆเราเส้นกลางได้เลยครับแล้วเราเลือกที่นั่งหรืออะไรมาตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นทีมเมืองทองเนี่ยแอคชั่นสวยๆจะอยู่ที่หน้าโกก็คือหลังประตูให้ปากผูกด้วย
ภาพพวกนี้เวลาถ่ายมาเนี่ยคุณนักเรียนเอามาครอปหรือว่าครอปให้สัดส่วนมันพอดีบ้างไหมหรือว่าแบบ มีบางภาพที่ครอปนะส่วนใหญ่จะเต็มเลย เต็มไปเลยนะครับ ครับเพราะว่าอย่างภาพครอปเนี่ยของที่ของ3ไม่ผ่านก็คือว่าเขาให้ครอปแค่10%นะครับคือส่วนมากเราถ่ายเพียวๆก็คอนเวิร์ตไปเลยแล้วก็มีครอปดูองค์ประกอบนิดนึงนะซ้ายขวาเพื่อที่ให้มันดูรูปใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย ครับก็ได้เทคนิคบางอย่างนะครับตามแต่เวลาจะอำนวยเดี๋ยวผมจะปิดท้ายในช่วงนี้เริ่มจากคุณแซมกลับมาก่อนนะครับอยากให้แซมฝากอะไรก็ได้ครับที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนในห้องนี้ครับ จริงๆผมอยากฝากเรื่องหนึ่งนะครับคือผมไม่อยากให้คนที่เข้ามาทำงานด้านนี้แบบมีความโลภหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆครับอยากให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนเหมือนกับเราได้อาจารย์จากแต่ละที่มาคอยฝึกงานเราแล้วก็เรื่องเงินมันเป็นเรื่องปัจจัยรองนะเพราะว่าถ้าเราอยากได้เงินมากมันจะเกิดเคสที่แบบในทิกโกเกิดนะครับคือโดนปิดเขาเยอะมากคืออย่าเพิ่งมองเรื่องผลตอบแทนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆผลตอบแทนเป็นเรื่องรองเดี๋ยวมันจะตามเข้ามาเองอย่างผมต้องบอกเลยว่ายอดผมไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าผมไม่ได้คอนเซิร์นตรงนั้นผมคอนเซิร์นเรื่องอื่นเรื่องการไปเป็นมืออาชีพจริงๆหรือว่าเฉพาะด้านจริงๆผมก็จะค่อยๆทำไปช่วงนี้ผมส่งวันละลูก2 ลูกเท่านั้นเองแล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นคือบางทีมันต้องสมดุลกันในชีวิตเราคือไม่ใช่เราก้มหน้าก้มตาทำแบบ Microsoft แต่ว่าข้าวไม่ได้กินพ่อไม่ได้เคยหันหน้าไปดูหมาคนข้าวตายผมว่ามันไม่รู้เลยแล้วก็อาจจะต้อง manage เรื่องเป้าหมายหรือเวลา